หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้ครับก็คือ Valley of Death นะครับก็คือหุบเหวแห่งความตายนะครับซึ่งคำนี้นะครับมันนิยมใช้ในการทำเรื่องของ Tech Commercialize หรือว่าทำเรื่องของการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ในตัวเทคโนโลยีเป็นอย่างมากนะครับคนที่อยู่ในวงการ RDI Manager หรืออะไรที่เรากำลังเรียนรู้ในหลักสูตรเนี่ยครับก็จะเป็นต้องมีความรู้เรื่องนี้เอาไว้นะครับซึ่งคำนี้นะครับมันหมายถึงว่ากว่ามหาวิทยาลัย1มหาวิทยาลัยจะคิดค้นนะครับนวัตกรรมสักหนึ่งเรื่องนะครับงานวิจัยสักหนึ่งเรื่องนี่ครับกว่าจะไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับกว่าจะมีการแมทชิ่งเอกชนกว่าที่จะออกมาเป็น Product นะครับมันมีเส้นทางนะครับมีหุบเหวนะครับกว่าจะผ่าหุบเหวตรงนี้ไปได้นะครับมันมีเส้นทางในการที่จะเดินทางอยู่นะครับซึ่งใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับกว่าของใน lab นะครับจะไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราเรียนรู้ว่าเราจะหากลไกอะไรต่างๆนะครับมาปิดนะครับตัวแก็ปหรือตัวหุบเหวแห่งความตายนี้ได้นะครับก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่เหมาะสมนะครับในการที่จะช่วยนะครับในการบริหารจัดการงานวิจัยนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับตลอดจนการนำเอางานวิจัยนะครับไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับเป็น Product นะครับขายออนเชลในปัจจุบันได้เรื่องของการเรียนรู้นะครับในการที่เราจะบริหารจัดการงานวิจัยเป็นสู่การใช้ประโยชน์นะครับหรือเราที่เราเรียกว่าเส้นทางเทคโนโลยีกว่ามันจะจากห้องแลบไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ที่เป็น Product นะครับบนเชลฟ์นะครับมีคำหนึ่งครับที่คนที่เป็น R&D Manager หรือเป็นนักวิจัยนะครับจำเป็นต้องรู้ไว้ก็คือคำว่า TRL นะครับหรือว่า Technology Readiness Level นะครับซึ่งคำว่า Technology Readiness Level หรือ TRL เนี่ยครับจะช่วยเราประเมินได้ว่าเทคโนโลยีเราในปัจจุบันนะครับอยู่ในขั้นไหนนะครับซึ่งตัวทฤษฎี TRL เนี่ยครับเป็นทฤษฎีที่ทาง NASA นะครับเป็นผู้คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อใช้ชี้หรือว่าบ่งชี้สถานะปัจจุบันของเทคโนโลยีนะครับทีนี้เนี่ย TRL จริงๆมันมีอยู่9เลเวลครับนะครับแต่ว่าในส่วนของการที่เราเป็น R&D Manager เนี่ยเราควรจะต้องแบ่งได้อย่างน้อย3นะครับ3เฟสนะครับเฟสแรกเราเรียกว่า Research Phase หรือว่าเฟสวิจัยนะครับอยู่ในช่วง 1-3 นะครับเลเวล 1-3 นะครับส่วนถัดมาก็คือ 4-6 นะครับก็คือเป็นเฟสของ Development Phase นะครับก็คือเริ่มมีการที่จะเอาไปทำเป็นต้นแบบนะครับเริ่มมีการเอาไปทดลองจริงนะครับในสภาพแวดล้อมจริงในห้องปฏิบัติการนะครับส่วนถัดไปก็คือ 7-9 นะครับก็คือเฟสของ Commercial Phase นะครับก็คือการเอาไปขายเริ่มเราไปลองตลาดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเฟสที่แบ่งได้3เฟสนะครับจาก9นะครับแบ่งออกเป็นเฟสได้3เฟสเราคงจะเป็นต้องเข้าใจหรือรู้ครับเพราะว่าเราจะได้ประเมินได้ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีเราเนี่ยครับที่นักวิจัยนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยคิดค้นขึ้นมานะครับอยู่ในเฟสไหนนะครับอยู่ใน TRL ไหนเพื่อที่เราจะได้หากลไกหาระบบนะครับมาช่วยในการยกระดับนะครับแล้วก็ช่วยปิดแกลบที่เราเรียกว่า Valley of Death นะครับไปได้ในการที่จะ commercialize ตัว product นี้ได้นะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามี AI นะครับเข้ามาช่วยในการ simulation ครับนะครับจริงๆต้องบอกว่าพอเราเอามี AI เข้ามาช่วยนะครับทำให้เราสามารถประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินนะครับไปได้เรามี AI เข้ามาช่วย simulation การทดลองนะครับ simulation การติดตั้งต่างๆนะครับทำให้เรารู้ว่าการใช้งานเทคโนโลยีนะครับพอเอาไปใช้ในสภาพแวดล้อมจริงนี่ครับหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เสมือนจริงนี่ครับมันน่าจะมีโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับมี Impact อย่างไรนะครับมันทำให้เราช่วยออกแบบนะครับงานวิจัยแล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินนะครับก่อนที่เราจะเอาไปใช้จริงนะครับหรือว่าเอาไปทดสอบจริงในพื้นที่จริงๆถ้ามาดู Case Study เนาะ Case Study ตัวอย่างเช่นเรามีโฟมยางธรรมชาติอันหนึ่งนะครับที่ทำเป็นไส้ในกำแพงกันเสียงนะครับถ้าเรามี Simulation เราอาจจะ Simulation ก่อนนะครับว่าการที่เราไปติดตั้งนะครับในพื้นที่จริงๆนี่ครับเราอาจจะซิมสภาพแวดล้อมนะครับโดยภาพรวมว่าแรงลมนะครับแรงต่างๆเสียงต่างๆนี่ครับที่มากระทบกับแผ่นกันเสียงนี้ครับนะฮะมันเป็นลักษณะแบบไหนยังไงนะครับเพื่อจะคาดการไว้ล่วงหน้าว่าพอไปติดตั้งหน้างานจริงนี่ครับจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าโอเคเราควรจะคิดหรือว่าวิเคราะห์อะไรตั้งเอาไว้หรือว่าแก้ปัญหาหน้างานอย่างไรนะฮะพอเราเอาไปติดตั้งจริงนะครับจะได้ลดปัญหาตรงนี้ออกไปนะครับทำให้มีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนะครับลดระยะเวลานะครับถ้าเราไปติดตั้งเลยแล้วมันเกิดปัญหาต้องกลับมาแก้ไขใช่ไหมครับนะครับจะเกิดเวลานะครับทำให้เสียเวลาเสียเงินนะครับพอเรามีเข้ามาช่วยนะครับจะช่วยตรงนี้ได้นะครับทำให้เราเกิดความมั่นใจนะครับเกิดการใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะเข้ามาช่วยนะครับให้ทุนสนับสนุนนะครับในเชิงของการที่เราจะช่วยกันปิดแก็ปตรงนี้นะครับหลายหน่วยงานนะฮะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ3หน่วยงานก็คือมีทั้งบพข.นะครับมีทั้ง NIA หรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับแล้วก็สวทช.นะครับที่มีทุนสนับสนุนในการที่จะเอาเงินของภาครัฐนี่แหละครับมาช่วยซัพพอร์ตในการที่จะช่วยปิดแก็ปนะครับตัวเขาเรียกว่าปิดแก็ป Value of Date นี้นะครับซึ่งสามารถที่จะทำให้เอกชนเนี่ยครับลดความเสี่ยงนะครับในการที่จะเอางานวิจัยนะครับไปใช้ประโยชน์นะครับสุดท้ายนะครับเรื่องของการทราบเรื่อง TRL นะครับทราบเรื่องการปิดแก็ปนะครับ Value of Date นะครับจะทำให้เราช่วยนะครับให้การบริหารจัดการงานวิจัยนะครับเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วยลดระยะเวลาช่วยลดเงินนะครับแล้วก็บุคคลก็คือลด HR ลดการใช้บุคคลนะครับในแง่ของการบริหารจัดการวิจัยจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสุดท้ายนะครับการที่เรามีความเข้าใจนะครับในเรื่องของการทำ Lab to Market หรือว่าเส้นทางสู่ของเทคโนโลยีสู่การใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของ TRL นะครับหรือ Technology Level นะครับมันจะทำให้เราช่วยเอานี่ครับมาเอาเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้บริหารจัดการงานวิจัยนะครับเวลาเราทำวิจัยนะครับจะได้ช่วยเรื่องของประหยัดบัดเจ็ตนะครับงบประมาณในการทำวิจัยนะครับเอา AI มาช่วยในการลดงบประมาณต่างๆนะครับลดระยะเวลาแล้วก็ลดความที่เราต้องใช้คนเยอะนะครับลงนะครับก็จะทำให้การบริหารจัดการนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ